สวัสดีครับพบกันอีกครั้งทาง Up Future Channel ครับสำหรับเรื่องราวของเราในวันนี้นะครับจะเป็นข่าวของ EEC นะครับตั้งเป้าที่จะพัฒนาอุตสาหกรรมใหม่นั่นก็คืออุตสาหกรรมระบบรางรายละเอียดของข่าวติดตามได้ทาง Up Future Channel ได้เลยครับดร.คณิตแสงสุพรรณเลขาธิการคณะกรรมการนโยบายเขตพัฒนาพิเศษภาคตะวันออกหรือสกพอ.เปิดเผยว่าสกพอ.ได้เตรียมแผนพัฒนาอุตสาหกรรมใหม่ในเขตพัฒนาพิเศษภาคตะวันออกหรือว่า EEC นะครับซึ่งอุตสาหกรรมใหม่ที่มีความน่าสนใจก็คืออุตสาหกรรมที่เกี่ยวข้องกับระบบรางโดยจะมีการส่งเสริมให้เชื่อมโยงกับการพัฒนาโครงการรถไฟความเร็วสูงเชื่อม3สนามบินดอนเมืองสุวรรณภูมิอุตภเปาและการพัฒนาระบบรถไฟทางคู่ในประเทศไทยที่กำลังขยายเส้นทางเพิ่มเติมมากขึ้นทั้งนี้นะครับประเทศไทยมีศักยภาพในการเป็นศูนย์กลางทางการลงทุนระบบรางของภูมิภาคได้โดยในขณะนี้อยู่ระหว่างการทำงานร่วมกับอิตาลีแล้วก็สหภาพยุโรปในการพัฒนาอุตสาหกรรมนี้ในประเทศไทยซึ่งจะสามารถรองรับแรงงานและอุตสาหกรรมบางส่วนจากภาคยานยนต์สันดาปและชิ้นส่วนยานยนต์แบบเดิมที่ต้องการปรับตัวเมื่อการผลิตรถยนต์ไฟฟ้าหรือ EV ในประเทศไทยเพิ่มขึ้นซึ่งถือว่าเป็นเรื่องที่ต้องเตรียมความพร้อมให้กับภาคยานยนต์ของไทยด้วยสำหรับบริษัทรถไฟความเร็วสูงสายตะวันออกเชื่อม3สนามบินจำกัดที่ได้รับสิทธิพัฒนาโครงการรถไฟความเร็วสูงเชื่อม3สนามบินดอนเมืองสุวรรณภูมิอุตภเปาได้กำหนดพันธมิตรเชิงกลยุทธ์ที่จะมาร่วมพัฒนาระบบรถไฟความเร็วสูงก็คือบริษัท Ferrovie dello Stato Italian จากประเทศอิตาลีนะครับซึ่งเป็นรัฐวิสาหกิจบริการรถไฟในประเทศอิตาลีรวมทั้งดำเนินธุรกิจเป็นที่ปรึกษาและบริหารโครงการรถไฟความเร็วสูงในหลายประเทศเช่นสหรัฐแล้วก็ไต้หวันทางด้านนายพิเชษฐ์คุณาธรรมรักษ์รองอธิบดีกรมการขนส่งทางรางเปิดเผยว่าปัจจุบันรัฐบาลได้มีนโยบายให้ผลักดันอุตสาหกรรมระบบรางให้เกิดการพัฒนาในไทยโดยมีเป้าหมายภายใน5ปีไทยจะเป็นประเทศในอาเซียนที่มีการประกอบชิ้นส่วนระบบรางเป็นฝีมือคนไทยในการผลิตและประกอบรถไฟและรถไฟฟ้าเองได้เพื่อตอบสนองต่อความต้องการในอุตสาหกรรมซึ่งปัจจุบันนะครับอยู่ระหว่างการผลักดันระบบขนส่งทางรางให้เป็น 30% ของการขนส่งในประเทศนายพิเชษฐ์ยังได้กล่าวต่ออีกว่าตอนนี้กรมขนส่งทางรางในฐานะหน่วยงานกำกับดูแลระบบขนส่งทางรางได้เป็นส่วนหนึ่งในการผลักดันให้มีการจัดตั้งสถาบันวิจัยและพัฒนาเทคโนโลยีระบบรางเพื่อเป็นองค์กรแรกในการเริ่มผลิตชิ้นส่วนและนำชิ้นส่วนมาประกอบในไทย 100% ซึ่งจะต้องทำให้สำเร็จภายใน5ปีนับจากนี้อย่างไรก็ดีนะครับอีกหนึ่งส่วนผลักดันที่ทำให้เกิดอุตสาหกรรมระบบรางในไทยนอกจากการศึกษาวิจัยและพัฒนาเทคโนโลยีแล้วกระทรวงคมนาคมยังมีนโยบายกำหนดในการจัดซื้อจัดจ้างระบบรางหลังจากนี้โดยขอให้ทุกสัญญาการจัดซื้อจัดจ้างมีการพิจารณากำหนดนำชิ้นส่วนหรือการมีส่วนร่วมจากผู้ผลิตหรือซัพพลายเออร์ในไทยเช่นกำหนดจัดซื้อชิ้นส่วนขนาดเล็กน็อตหรือยางล้อที่ไทยมีศักยภาพในการผลิตมาเป็นส่วนประกอบรวมถึงปัจจุบันมีเอกชนที่กำหนดเงื่อนไขจัดซื้อจัดจ้างหาชิ้นส่วนที่ผลิตในไทยมาเป็นส่วนประกอบรถไฟหรือรถไฟฟ้าแล้วเช่นรถไฟฟ้า BTS ซึ่งมีการกำหนดจัดหาส่วนประกอบรถไฟฟ้าสายสีชมพูแล้วก็สายสีเหลืองนะครับโดยระบุให้บริษัทบอมบาร์ดิเออร์ผู้รับผิดชอบงานระบบรถไฟฟ้าต้องนำชิ้นส่วนล้อยางจากซัพพลายเออร์ในไทยมาเป็นส่วนประกอบและถ่ายทอดเทคโนโลยีให้คนไทยเพื่อเป็นการเริ่มต้นพัฒนาขีดความสามารถของอุตสาหกรรมระบบรางในไทยนายพิเชษฐ์ยังได้กล่าวต่ออีกว่าตอนนี้ไทยเรามีความพร้อมเรื่องการผลักดันอุตสาหกรรมระบบรางอยู่แล้ว
เรามีซัพพลายเออร์ที่ผลิตชิ้นส่วนทางรางอยู่ประมาณ200แห่งแต่เป็นการผลิตชิ้นส่วนขนาดเล็กตอนนี้เราต้องพัฒนาให้เริ่มมีการซ่อมระบบรางและต่อยอดไปถึงการผลิตของที่ซ่อมเริ่มนำเข้าชิ้นส่วนมาประกอบและผลิตชิ้นส่วนเพื่อประกอบเองส่วนเรื่องบุคลากรปัจจุบันเรามีความพร้อมบุคลากรจบใหม่ที่มีความรู้เรื่องวิศวกรรมระบบรางจากสถาบันในไทยร่วมกว่า20แห่งรายงานข่าวจากกระทรวงคมนาคมได้เปิดเผยอีกนะครับว่าสถาบันวิจัยและพัฒนาเทคโนโลยีระบบรางปัจจุบันอยู่ระหว่างการแต่งตั้งผู้อำนวยการสถาบันวิจัยและพัฒนาเทคโนโลยีระบบรางรวมทั้งการจัดสรรงบประมาณให้แก่สถาบันและการสรรหาเจ้าหน้าที่มาปฏิบัติงานโดยสถาบันเทคโนโลยีระบบรางตั้งขึ้นเพื่อจะทำยุทธศาสตร์ด้านเทคโนโลยีระบบรางของประเทศวิจัยและพัฒนาเทคโนโลยีระบบรางสร้างความร่วมมือกับองค์กรทั้งในและต่างประเทศในการพัฒนาเทคโนโลยีระบบรางรวมถึงการพัฒนาบุคลากรด้านระบบรางและจัดทำฐานข้อมูลด้านเทคโนโลยีระบบรางเพื่อนำไปสู่การปฏิบัติและการสนับสนุนอุตสาหกรรมระบบรางของประเทศไทยอย่างแท้จริงมีเป้าหมายเร่งด่วนนะครับก็คือการวิจัยชิ้นส่วนในระบบรางเพื่อให้สามารถผลิตรถไฟในประเทศได้ตามนโยบายไทยเฟิร์สอย่างไรก็ตามเป้าหมายของการพัฒนาอุตสาหกรรมระบบรางนะครับเบื้องต้นประเมินว่าหากมีการลงทุนเพื่อรองรับการพัฒนารถไฟและรถไฟฟ้า 1,000 ตู้จะก่อให้เกิดการลงทุนขั้นต่ำกว่า500ล้านบาทซึ่งไทยจะซื้อรถไฟได้ในราคาลดลงราว 2,800 ล้านบาทเกิดมูลค่าการจ้างงานกว่า 2,000 ล้านบาทและหากมีการพัฒนาชิ้นส่วนในประเทศจะสร้างมูลค่าเพิ่มอีก 7,000 ล้านบาททั้งนี้นะครับเป้าหมายของรัฐบาลต่อการผลักดันอุตสาหกรรมระบบรางในไทยกำหนดไว้ว่าภายในปี 2565 จะส่งมอบตู้รถไฟและรถไฟฟ้าที่ประกอบขั้นสุดท้ายในประเทศไทยเพื่อผลักดันให้เกิดการประกอบชิ้นส่วนในประเทศให้มากที่สุดซึ่งหลังจากนั้นนะครับในปี 2567 จะต้องมีการส่งมอบตู้รถไฟและรถไฟฟ้าที่ผลิตในไทยทั้งหมดโดยจะต้องใช้ชิ้นส่วนในประเทศไม่น้อยกว่า 40% ของราคารถไฟและรถไฟฟ้าและในปี 2568 ต้องส่งมอบเฉพาะตู้รถไฟและระบบอานัตสัญญาณซึ่งต้องผลิตในไทยทั้งหมดและต้องมีการผลิตชิ้นส่วนหลักที่เป็นสาระสำคัญเช่นระบบตัวรถระบบช่วงล่างระบบขับแล้วก็ระบบควบคุมเป็นต้นครับสำหรับการพัฒนาระบบรางในประเทศนะครับมีการขยายตัวมากขึ้นทั้งรถไฟฟ้ารถไฟทางคู่และรวมถึงรถไฟความเร็วสูงซึ่งผู้ประกอบการไทยจะสามารถพัฒนาเพื่อเข้าสู่อุตสาหกรรมระบบรางได้โดยเฉพาะการวางแผนการเดินรถและการซ่อมบำรุงการก่อสร้างงานระบบแล้วก็การบริหารจัดการขนส่งเป็นต้นครับนั่นก็คือเรื่องราวทั้งหมดในวันนี้นะครับความคืบหน้าของโครงการต่างๆเพื่อนๆสามารถติดตามได้ทาง Up Future Channel ในตอนต่อๆไปได้เลยครับ